มาเต็มเนี่ยมาหลังบ้านแล้วค่ะทุกคนไม่ทันแล้วค่ะมาแล้วค่ะไปเก็บของหน้าบ้านแป๊บหนึ่งนะคะนุ่นค่ะมากันแล้วมาแล้วทำไมแรงอย่างนี้ล่ะทุกคนดูนี่ค่ะนี่ค่ะโอ้ยเนาะเป็นยังไงอ่ะมาคำว่าสว่างโล่งแล้วก็มาทีเดียวเนี่ยนะเมื่อกี้เราไปเก็บเห็ดหลังบ้านมันก็ยังไม่แบบนี้เด้อเดี๋ยวจะต่อเนื่องเด้อฟังเสียงมาละทุกคนฟังมาแล้วนู่นกำลังจะทำกับข้าวพอดีค่ะมาแล้วค่ะทุกท่านจะได้ทำเมนูเบาๆนะคะนี่ค่ะทุกคนดูเอานะคะมันทำไมแรงอย่างนี้ล่ะรุนแรงมากทุกคนค่ะโอ้ยน่ากลัวมากนู่นค่ะเข้าในอ่างแล้วนู่นอ่ะตรงหลังเขานะไปแล้วนะสีเทาๆนะตกแล้วค่ะเมื่อกี้ว่าจะเก็บตอนที่มันเป็นฝั่งเนาะได้อย่างเดียวได้นิดเดียวที่เชียงใหม่อะนะฝั่งนู้นนะคะโอ้ยพี่น้องเอ้ยนั่นเลยโอ้โหฟังกันนะฟังกันทุกคนว้าวตอนนี้มัวไปหมดแล้วนะมืดมัวไปหมดแล้วทุกคนมืดแล้วค่ะมืดลงทันตาเห็นนะคะทุกคนค่ะดูเอาเด้อไม่ได้ตัวนะคะทุกท่านค่ะดูเอาเองโอ้มืดแล้วมืดสนิทค่ะต้องจอดแยกช่วงไว้นะคะ2 ช่วงค่ะซึ่งนี้แบตเตอรี่หมดตอนนี้เท่าไหร่วันที่25นะคะวันที่25ค่ะวันศุกร์ที่25เห็นไหมคะ5 โมงกว่าจะตกมาอย่างแรงค่ะมาอย่างแรงค่ะทุกคนตอนนี้มาอย่างแรงเลยโอ้เดี๋ยวเป็นลงของญาติทวดก่อนเนาะไม่ไหวค่ะทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้โอ้มันน่ากลัวมากโอ้ยทำไมน่ากลัวอย่างนี้เป็นลงของญาติทวดแป๊บหนึ่งเด้ออยู่หลังบ้านค่ะทุกคนน่ากลัวมากทุกคนต้องหลบเข้ามาในบ้านเนาะทุกคนดูแรงไม่แรงคนดูเอานะคะไปเอาของญาติทวดลงก่อนนะคะอันตรายมากค่ะไปเก็บของญาติทวดลงแป๊บหนึ่งนะคะดูเวลานะไม่ใช่ตัวค่ะนั่นนะ5 โมงกว่าเนาะเนี่ยค่ะวันที่25นะคะดูเอาค่ะทุกคน
ก่อนนะคะทุกคนเสียงดังมากค่ะไปก่อนค่ะสวัสดี